ความตระหนักรู้นะครับความตระหนักถึงเพศภัยถึงอันตรายของประเทศไทยเมื่อเราตระหนักถึงมันแล้วความรู้มันไม่ใช่ปัญหาแบบยุคสมัยนี้ใช่ไหมเราเสิร์ชการเน็ตก็ได้ใช่ไหมแต่สิ่งสำคัญข้อแรกคือเราต้องตระหนักถึงนะอันดับแรกเลยคุณถามก่อนที่ถามก่อนอธิบายคืออะไรอธิบายคืออะไรอันนี้ไม่ตอบนะอันนี้ถามตัวเองก่อนเกิดได้อย่างไรเพราะเหตุใดเราจึงต้องเรียนรู้มันนี่เราข้อสามสำคัญเพราะอะไรถ้าเราตอบข้อสามได้ข้อสองมีปัญหาเลยหนึ่งกับสองอธิบายเกิดจากอะไรทำไมถึงเกิดถ้าเกิดแล้วต้องรีบแจ้งเพราะอะไรถ้าสมมติเราดับเองไม่ได้หรือไม่ดับถ้าเราไม่มาแจ้งทีหลังมันอาจจะดับหรืออาจจะมาช้ามาช่วยเราไม่ทันนะครับนะเดี๋ยวให้ต่ออธิบายใกล้ตัวกับที่เราคิดปีหนึ่งมีกี่วัน305 วันไฟไหม้ปีที่แล้ว360 ครั้ง365 ครั้งไฟไหม้บ้านนะไฟไหม้อาคารนะไฟไหม้ยานพาหนะไฟไหม้รถนี่แหละ233 ครั้งไฟไหม้หญ้าและขยะ2,466 ครั้งไฟไหม้เกี่ยวกับไฟฟ้าตามเสาไฟฟ้าตามอาคารบ้านเรือนที่อยู่บนOur primary philosophy is to educate through technology. We're a bilingual primary school, and our science lessons rule. And it's robotics and engineering that makes us move.With the best educational tools, we know that mark the future rules. And in this primary school, where we groove, we improve. What the students see through virtual reality.We can code it and load it on Lego and iPad electronically. In our primary endeavor, we can all learn together. And it's maths and music production that makes us move. With the best educational tools, we know that mark the future rules. And in this primary school, when we groove, we improve. Yeah! When we groove, we improve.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 Our primary philosophy is to educate through technology. We're a bilingual primary school, and our science lessons rule. And it's robotics and engineering that makes us move.With the best